สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็อีก1ผลงานนะครับที่ทางทีมงานของสตาร์เพื่อทำการอัปเกรดนะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้รถ MG นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ZS นะครับหรือว่าหลายๆรุ่นนะครับผมก็ได้รับการตอบรับนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับเพื่อนสมาชิกครับผมบอกแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกมีลำโพงดีขนาดไหนแพงขนาดไหนนะครับการติดตั้งไม่ได้มาตรฐานได้เสียงไม่ได้แน่ก็ได้เสียงแค่ระดับหนึ่งแน่นอนเชื่อผมนะเพื่อนสมาชิกนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะผมจะพามาชมนะครับเคล็ดลับในการติดตั้งแล้วแฝงไปด้วยเทคนิคเราติดตั้งเจ้าลำโพงมีเลนส์ติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับแฝงด้วยเทคนิครูปแบบไหนนะครับให้คุณภาพเสียงที่ดีโดดเด่นและชัดเจนนะเหมือนมีนักร้องข้างๆเราทีเดียวและมีมิตินะครับฟังจุดไหนผมบอกได้เลยเพราะจริงๆนะครับเรามาชมการติดตั้งกันเลยนะครับครับเพื่อนสมาชิกครับรีวิวนี้เพื่อนสมาชิกอย่าเพิ่งไปไหนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับที่ผมกำลังจะมาพูดถึงนะครับคือขั้นตอนและเคล็ดลับนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางนะครับเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับแต่ได้คุณภาพเสียงที่โดดเด่นและชัดเจนมากในรถ MG ตัว ZS ปุ๊บมาชมกันเพื่อนสมาชิกครับผมขออธิบายแบบนี้นะครับอันดับแรกเราต้องสร้างนี่ครับพื้นฐานนะครับโครงสร้างให้แข็งแรงก่อนนะครับเนื่องด้วยนะฮะเห็นไหมครับโครงสร้างเขาเป็นโลหะไงครับเขาจะมีเสียงสะท้อนตราบใดนะครับเจ้าลำโพงชุดใหม่เขาทำงานมีเสียงสะท้อนตรงนี้เราไม่ต้องการเพื่อสมาชิกเราแบ่งทิ้งไปเลยนะครับนี่คือเป้าหมายนะครับที่ทีมงานผมและเอาใจใส่นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับผมบอกเลยว่าเน้นการติดตั้งและสินค้าที่มีคุณภาพเพื่อสมาชิกนะครับผมขอย้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าลิคือการรั่วไหลนะครับการออกแบบติดตั้งนะฮะเจ้าตัวสเปเซอร์เอ็กซ์ตร้าลิงก็ดีนะครับบริเวณชุดหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเพื่อสมาชิกนะครับผมขออธิบายแบบนี้เพื่อนสมาชิกที่ดูรีวิวนะครับเป็นเพื่อนสมาชิกเก่าหรือว่าเพื่อนสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาดูนะครับผมบอกได้เลยนะครับมีลำโพงดีขนาดไหนแพงขนาดไหนแต่การติดตั้งไม่ได้มาตรฐานผมบอกว่าได้เสียงไหมได้แน่ก็ได้แค่ระดับหนึ่งเพื่อนสมาชิกนะครับทุกอย่างนะครับทีมงานผมเราเน้นเกี่ยวกับการติดตั้งนะครับเนี่ยชุดหลังนะครับเป็นลำโพงรวมชิ้นนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดชุดดนตรีนะครับดูแล้วเสียงแมทชิ่งบริเวณภายทุกมิวสารนะครับโดดเด่นชัดเจนมากนะครับตรงนี้คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับอีกนิดนึงเลยเพื่อนสมาชิกนะครับจะเข้าใจเพลงเพราะเป็นลักษณะไหนฟังสบายๆช่วงหน้าแน่นอนนะครับครับเพื่อนสมาชิกกับผมในรถ MG นะครับเจ้าตัว ZS คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเพื่อนสมาชิกอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมาฟังเพลงเพราะๆนะครับและเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจนะครับในการติดตั้งเราติดตั้งดีนะครับถึงมีรายละเอียดชิ้นดนตรีเพลงเพราะๆเหมือนมีนักร้องนั่งอยู่ข้างๆเราทีเดียวตามมาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับชิ้นดนตรีเลยนะครับสังเกตการทำงานนะครับเจ้าลำโพงมีเลนส์ชุดหน้ากับชุดหลังโดดเด่นมากนะครับครับเพื่อนสมาชิกครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับมีความเร้าใจนะครับผมมีความตื่นเต้นในตัวเห็นไหมครับว่าการติดตั้งตรงนี้เขาบ่งบอกนะครับเราติดตั้งดีนะครับคุณภาพเสียงที่ได้นะครับรายละเอียดชิ้นดนตรีนี่มาเต็มจริงๆนะเพื่อนสมาชิกเวลาเราฟังนะครับเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับผมอยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับขับบนท้องถนนนะครับให้เราผ่อนคลายกลับไปถึงบ้านจะได้ทานข้าวอร่อยนอนหลับฝันดีตื่นเช้ามาทำงานแฮปปี้แน่นอนนะครับถ้าไม่เชื่อมาอัปเกรดดูนะครับผมสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG นะครับเจ้าตัว ZS คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับผมอธิบายแบบนี้นะครับที่กำลังมองหานะครับอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับแต่เพื่อนสมาชิกนะครับไม่รู้ว่าจะอัปเกรด
ชุดไหนดีอัปเกรดชุดนี้แล้วจะเหมาะกับเพื่อนสมาชิกไหมอัปเกรดชุดนี้แล้วนะครับจะเหมาะกับรถเพื่อนสมาชิกไหมนะครับเข้ามาร้านผมนะครับมาปรึกษามาพูดมาคุยกันแล้วเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจคาแรคเตอร์เพื่อนสมาชิกแน่นอนนะครับผมย้ำนิดนึงนะครับแล้วผมการันตีได้เลยนะครับเสียงเกินราคาแน่นอนและเป็นราคาที่จับต้องได้จริงๆนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับผมชุดฟังสบายๆนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่แล้วนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และผมขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมีความสุขกับการฟังเพลงด้วยนะครับสวัสดีครับ